ถ้าลูกเริ่มเห็นผู้หญิงคนนั้นในบ้านลูกต้องทำเป็นไม่สนใจเธอนะมันเป็นช่วงเดือนธันวาคมปี 1999 ที่เธอปรากฏตัวขึ้นในชีวิตพวกเราวันนั้นพ่อเรียกผมจากชั้นล่างและตอนนั้นผมคิดว่าคงแค่เรียกไปทานข้าวเย็นพ่อยืนอยู่ตรงตีนบันไดและชูมือขึ้นเหมือนจะห้ามไม่ให้ผมเดินลงมาในตาคู่นั้นของพ่อเต็มไปด้วยความวิตกกังวลผมรู้ว่ามันต้องมีอะไรผิดปกติแน่ๆพ่ออยากให้ลูกตั้งใจฟังพ่อดีๆนะพ่อผมพูดหัวใจของผมเริ่มเต้นเร็วขึ้นในขณะเดียวกันพ่อก็พูดต่อเรื่องนี้มันสำคัญมากต่อไปนี้ลูกต้องมองมาที่พ่ออย่างเดียวเท่านั้นลูกกำลังจะเห็นผู้หญิงคนหนึ่งในบ้านเราแต่ลูกต้องทำเป็นไม่เห็นเธอไม่สนใจเธอเท่าที่จะทำได้ผมเกือบหลุดขำหลังจากที่ฟังจบสมองวัย12 ปีของผมกำลังทำความเข้าใจกับสิ่งที่พ่อพูดหรือว่านี่อาจจะเป็นมุกตลกอะไรสักอย่างของพ่อยังไม่ทันที่ผมจะตอบอะไรพ่อก็พูดขึ้นมาเธอจะพยายามกระซิบหาลูกหรือทำอะไรเพื่อเรียกร้องความสนใจจากลูกพ่อเข้าใจว่ามันอาจจะดูยากลูกรักแต่ลูกต้องห้ามมีปฏิสัมพันธ์อะไรกับเธอแม้แต่นิดเดียวพ่อสัญญาวันหนึ่งเธอจะหายไปแต่ลูกต้องทำเป็นไม่เห็นเธอและไม่คิดเรื่องเธอโอเคมันมีหลายเรื่องที่ผมอยากจะถามต่อแต่ผมกลัวและสับสนจึงตัดสินใจตอบไปแค่ได้ครับพ่อดีมากลงมาได้แล้วลูกบอกไปก่อนว่าเธอจะแข็งแกร่งขึ้นเพราะพ่อบอกเรื่องนี้กับลูกแต่พ่อต้องบอกพ่อไม่อยากให้ลูกเผลอมองเธอเชื่อที่พ่อพูดนะตั้งสติไว้ผมทำตามที่พ่อบอกค่อยๆลงมาจากชั้นบนสายตาจ้องเขม็งไปที่พ่อในขณะที่ตามเขาไปที่ครัวพอถึงชั้นล่างผมก็รู้สึกถึงความเย็นเยือกบางอย่างพร้อมทั้งได้กลิ่นที่น่าสะอิดสะเอียนและมันทำให้ผมนึกถึงตอนที่แรคคูนตัวหนึ่งตายในบ้านและกลิ่นของมันก็คละคลุ้งไปทั่วผมและพ่อนั่งที่เก้าอี้ของโต๊ะอาหารน้องสาวผมนั้นตรงข้ามผมเธอกำลังก้มหน้าจ้องมองถ้วยชามที่ว่างเปล่าตรงหน้าเธอแม่ผมดึงหม้อออกจากเตาตาของแม่ดูบวมแล้วใบหน้าก็มีคราบน้ำตาผมจดจ่อไปกับครอบครัวผมแต่ที่หางตาผมก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งผมเธอหยิกและมีสีดำเข้มพร้อมด้วยผิวสีเทาที่ดูซีดๆพวกเราเงียบราวกับไม่มีชีวิตความอบอุ่นและเสียงของเราบนโต๊ะอาหารได้หายไปน้องสาวจับเข่าผมใต้โต๊ะแล้วกระซิบถามว่าพี่ก็เห็นเธอใช่ไหมผมพยักหน้าตอบเงียบๆหน่อยพ่อผมพูดเธอคนนั้นเดินตัวเปียกๆออกมาจากมุมมืดเสียงเดินเธอดังกรอบเธอตรงมาที่โต๊ะอาหารและหยุดอยู่ตรงหลังน้องผมเธอเอามือเหี่ยวๆคู่นั้นจับที่ไหล่ของน้องผมน้องสาวผมสะดุ้งด้วยความกลัวและจ้องมาที่ผมจึงรีบหลบสายตาก้มลงมองจานตัวเองแม่ของเราเสิร์ฟอาหารทำเหมือนว่าเราใช้ชีวิตกันแบบปกติผมเห็นพ่อกุมมือน้องใต้โต๊ะอาหารเหมือนพยายามปลอบใจไม่ให้น้องสติหลุดน้องผมทานข้าวต่อไปโดยที่มีมือแห้งเหี่ยวหนังติดกระดูกอยู่บนไหล่ของเธอพร้อมกับเสียงกระซิบเบาๆที่ออกมาจากปากของเธอเป็นดังคลื่นรบกวนที่ดังไปทั่วห้องนั่นคือสิ่งที่อยู่กับเราตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาเราพยายามใช้ชีวิตตามปกติโดยมีแขกที่ไม่ได้รับเชิญซึ่งถึงแม้ว่าเราจะออกไปทำธุระข้างนอกแต่เธอก็ยังสามารถตามเรามาได้และแม้ว่าครอบครัวเราทั้ง4คนจะนั่งอยู่ในรถเธอก็จะปรากฏตัวข้างๆกระจกหรือยืนข้างๆถนนให้เราได้เห็นตลอดเราอยู่กันแบบเงียบๆโดยไม่ให้ญาติหรือใครที่ไหนมาเยี่ยมแล้วห้ามใครไปค้างบ้านเพื่อนเด็ดขาดเราทำได้แค่กระซิบคุยกันเบาๆเมื่อเวลาที่จำเป็นต้องพูดถึงการปรากฏตัวของเธอตอนที่เธอไม่อยู่ใกล้ๆแถวนั้นพ่อห้ามไม่ให้พวกเราบอกเรื่องนี้กับใครมันเป็นวิธีเดียวที่จะกักขังเธอไว้ได้เราจึงสรุปได้ว่าเธออาจจะตามหลอกหลอนได้แค่ทีละครอบครัวคนนอกไม่สามารถมองเห็นเธอได้เว้นเสียแต่ว่าพวกเขาเหล่านั้นจะรับรู้ถึงการมีตัวตนของเธอผมเพิ่งรู้ไม่กี่ปีมานี้ว่าพ่อของผมเป็นต้นเหตุที่ทำให้เธอปรากฏตัวย้อนไปในช่วงยุค 70 น้าของเราถูกมันสิงสู่ต่อจากคนอื่นแล้วมันตามน้าผมกลับมาที่บ้านและในปี 1999 ตอนเราไปเที่ยวอ่าวอยู่ดีๆพ่อของเราก็นึกถึงเธอขึ้นมาและนั่นทำให้เธอกลับมาปรากฏตัวในชีวิตของเขาและครอบครัวเราตกลงกันว่าจะไม่บอกเรื่องนี้กับคนอื่นและมันเป็นสิ่งที่ยากที่สุดที่เราเคยทำเวลาไปไหนมาไหนเราพยายามไปด้วยกันทั้งหมดและพยายามไม่แยกตัวหรือให้ใครไปไหนมาไหนคนเดียวและสิ่งนั้นมันยากมากสำหรับแม่ผมแม่ต้องอยู่บ้านเดียวกับเธอในขณะที่ผมและน้องอยู่ที่โรงเรียนและพ่อก็ไปทำงานทุกอย่างมันเปลี่ยนไปในวันที่แม่ผมเสียสติในคืนฤดูหนาวเดือนกุมภาพันธ์เราเพิ่งกินข้าวเย็นกันเสร็จและวันนี้แม่ผมอยากจะเข้านอนเร็วกว่าปกติ
แม่ของผมนั่งอยู่บนเตียงพยายามทำตัวไม่สนใจเธอให้มากที่สุดแต่แม่ก็ทนไม่ไหวผมได้ยินเสียงแม่กรีดร้องออกมาจากห้องนอนด่าทอให้เธอปล่อยพวกเราไปพ่อของผมรีบวิ่งขึ้นบันไดไปเพื่อที่จะหยุดแม่นั่นคือครั้งสุดท้ายที่ผมได้เห็นแม่พรมสีขาวที่เปื้อนไปด้วยเลือดคือสิ่งเดียวที่เหลืออยู่แต่แม่ผมหายไปไม่กี่อาทิตย์ต่อมาเธอก็มากระซิบข้างหูผมสามารถเจอกับแม่ได้อีกเพียงแค่ผมต้องมองไปที่เธอแล้วถามเธอว่าทำยังไงแต่ผมไม่เคยทำอย่างนั้นเหตุผลที่ผมออกมาเล่าเรื่องนี้ให้กับทุกคนได้เพราะผมเจอเธออีกครั้งในเช้าวันนี้ครั้งแรกในรอบ18 ปีและผมไม่อยากเสียภรรยาหรือลูกๆไปผมอยากให้คุณคิดถึงรูปร่างของเธอผมสีดำมืดของเธอผิวสีเทาของเธอคิดซะว่าตอนนี้เธออยู่ที่บ้านของคุณและถ้าคุณเห็นผู้หญิงคนนั้นในบ้านของคุณต้องทำเป็นไม่สนใจเธอเพื่อตัวคุณเอง